สวัสดีค่ะพบกับรายการพบหมอแรงงานรายการของกองคุ้มครองแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะเป็นรายการดีๆที่นำกฎหมายแรงงานต่างๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะและสำหรับกฎหมายแรงงานในวันนี้ที่เราจะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมเป็นเรื่องของการเกษียณอายุค่ะคำว่าเกษียณอายุตามพจนานุกรมหมายถึงการสิ้นไปแต่การเกษียณอายุตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 นั้นมีความหมายเหมือนหรือแตกต่างกัน เรามาหาคำตอบได้กับผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการคุ้มครองแรงงานกองคุ้มครองแรงงานคุณรุ้งราวัลย์ กันทสิทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้ผอ.จะมาพูดคุยกับเราและตอบคำถามนะคะในเรื่องของการเกษียณอายุใช่ไหมคะค่ะค่ะตะกี้นะคะน้องโบเขาเกริ่นนำนะคะว่าเกษียณนะคะตามพจนานุกรมเนี่ยหมายถึงการสิ้นไปนะคะหรือการสิ้นสุดนั่นเองนะคะทีนี้คำว่าเกษียณนะคะในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน 2541 เนี่ยมีเขียนไว้นะคะในมาตรา118/1นะคะกำหนดไว้ว่านายจ้างนะคะกับลูกจ้างเนี่ยสามารถกำหนดการเกษียณอายุนะคะในการทำงานไว้ได้นะคะหรือนายจ้างแต่ฝ่ายเดียวเนี่ยก็สามารถกำหนดการเกษียณอายุได้เช่นกันนะคะน้องโบค่ะทีนี้นะคะในเรื่องของการเกษียณอายุเนี่ยมีข้อความต่อเข้าไปอีกนะคะต่อเข้าไปอีกนะคะตรงท้ายของวรรคหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการเกษียณอายุนั้นนะคะถือเป็นการเลิกจ้างด้วยนะคะน้องโบเนาะทีนี้พอการเลิกจ้างเสร็จปุ๊บเนี่ยคำถามที่หนูจะถามพี่นะอ่านแววตานะเขาบอกว่าคำถามก็คือในเมื่อเป็นการเลิกจ้างแล้วลูกจ้างมีสิทธิ์จะได้รับค่าชดเชยหรือเปล่าใช่ไหมคะใช่ค่ะโอเคค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อการเกษียณอายุนะคะหมายถึงการเลิกจ้างนะคะแต่การเลิกจ้างกรณีนี้นะคะเป็นกรณีที่เอาอายุเป็นเกณฑ์นะคะคือนายจ้างเนี่ยกำหนดการเกษียณอายุที่เมื่อลูกจ้างทำงานแล้วนะคะอายุครบ50 ปีฉันให้เธอเกษียณนะ55 ปีฉันให้เธอเกษียณนะหรือ60 ปีเธอต้องเกษียณนะเมื่อเกษียณแล้วนะคะก็คือไม่ต้องมาทำงานแล้วพอไม่ต้องมาทำงานแล้วนายจ้างก็ไม่จ่ายให้ค่าจ้างให้พอไม่จ่ายค่าจ้างให้ก็ถือเป็นการเลิกจ้างนะคะตามมาตรา118 วรรค 2การเลิกจ้างก็คือการที่นายจ้างไม่ให้ลูกจ้างทำงานน้องโบนะไม่ให้ลูกจ้างทำงานแล้วต้องบวกไปด้วยว่าไม่ให้ลูกจ้างทำงานแล้วไม่จ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างแล้วยังหมายความรวมถึงกรณีที่นายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการต่อไปได้จนถึงขั้นปิดกิจการนะคะไม่สามารถประกอบกิจการต่อไปได้ปิดกิจการโดยเฉพาะสถานการณ์ตอนนี้น้องโบเห็นไหมสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะใช่สถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะทำให้หลายสถานประกอบกิจการแม้ไม่อยากปิดก็ปิดตัวลงพอปิดตัวลงเสร็จปุ๊บลูกจ้างก็ไม่ได้ทำงานนายจ้างก็ไม่มีเงินจ่ายก็คือไม่มีเงินจ่ายให้ก็ถือว่าเป็นการเลิกจ้างทีนี้นายจ้างจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้างตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน 2541 นะคะก็คือมาตรา118หากลูกจ้างมีอายุการทำงานตั้งแต่120 วันขึ้นไปนะคะไม่ถึง1 ปีลูกจ้างจะได้รับค่าชดเชยเท่ากับอัตราค่าจ้างสุดท้าย30 วันทำงานแต่ถ้าทำงานครบตั้งแต่1 ปีนะคะแต่ไม่ถึง3 ปีจะได้รับ90 วันทำงานนะคะแต่ถ้าทำงานครบ3 ปีน้องโบแต่ถ้าไม่ถึง6 ปีจะได้รับ180 วันนะคะแต่ถ้าครบ6 ปีแต่ไม่ถึง10 ปีจะได้รับ240 วันทำงานนะแต่ถ้า10 ปีขึ้นไปจะได้รับ300 วันวันเลยนะคะมีมาใหม่อีกนะคะเพื่อช่วยเหลือลูกจ้างที่ทำงานกับนายจ้างนานมากนะคะต้องเน้นว่านานมากเลยใช่จนบรรลุนิติภาวะก็คือ20 ปีถ้าทำถึง20 ปีนะคะจะได้รับค่าชดเชยเท่ากับอัตราค่าจ้างสุดท้ายเนี่ย400 วัน
นะคะ อัตราค่าจ้างสุดท้ายก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าลูกจ้างเนี่ยทำงานนะคะได้รับค่าจ้างรายวันวันละ500 บาทวันละ500 บาทนะคะอัตราค่าจ้างสุดท้ายเนี่ยก็จะไปคูณจำนวนวันนะคะเลือกตามอัตราค่าชดเชยสมมุติเขาได้รับค่าชดเชย90 วันก็คือ500คูณ90ก็จะเป็นค่าชดเชยนะคะแต่ถ้าได้รับค่าจ้างเป็นรายเดือนเดือนละ 30,000 บาทนะคะเดือนตามกฎหมายเนี่ยเราใช้30 วันนะคะก็จะใช้ 30,000 บาทนะคะก็คืออัตราค่าจ้างสุดท้ายไปหาร30ออกมาเป็นรายวันนะคะแล้วก็คูณด้วยจำนวนวันที่เราจะได้รับในเรื่องค่าชดเชยก็จะเป็นค่าชดเชยซึ่งลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับตามที่กฎหมายกำหนดไว้ค่ะแล้วถ้าในกรณีที่สัญญาจ้างสิ้นสุดไปเนี่ยลูกจ้างจะได้รับค่าชดเชยได้ไหมคะผอ.ได้รับค่ะสัญญาจ้างสิ้นสุดในเรื่องการเกษียณอายุใช่ไหมคะใช่ค่ะได้รับค่ะเพราะว่าที่บอกไว้ตะกี้จำได้ไหมคะโบพี่ผอ.บอกว่ามาตรา118/1 วรรค 1เขาพูดบอกว่าการเกษียณอายุนะคะหมายถึงการสิ้นสุดนะคะการเป็นสิ้นสุดสัญญาจ้างนั่นเองการเกษียณอายุให้หมายถึงการเลิกจ้างตามมาตรา118 วรรค 2 118นะคะใช่ค่ะค่ะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าการเกษียณอายุคุณจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะเรายังมีคำถามถัดไปกันด้วยนะคะแล้วกรณีที่นายจ้างไม่ได้กำหนดการเกษียณอายุไว้ให้กับลูกจ้างแล้วลูกจ้างจะได้รับค่าชดเชยหรือไม่เราไปติดตามชมกันในวันพฤหัสบดีหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณรุ้งราวัลกันทสิทธิ์นะคะผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการคุ้มครองแรงงานกองคุ้มครองแรงงานขอบพระคุณค่ะผอ.ค่ะที่ได้มามอบสาระน่ารู้ต่างๆนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะได้ชมกันต้องขอฝากรายการพบหมอแรงงานมีปัญหาเรื่องแรงงานให้เราดูแลนะคะมีปัญหารีบปรึกษาเพื่อลดเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็กด้วยความปรารถนาดีจากกองคุ้มครองแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะแล้ววันนี้เราจะลากันไปด้วยบรรยากาศสวยๆจากตึกอาคารกระทรวงแรงงานชั้น11นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันณอรรัตน์มิ่งกลิ่นและคุณลุงลาวัลกันทสิทธิ์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ